ำกับข้าวต้องมากมายกลัวแต่เธอจะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้าหากจะกินคนเดียวก็ต้องเหงาเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าอยากให้เธอน่ะรีบมาทอดปลาทูชาบีดือวับทำไข่เจียวไว้ตอนรับแกงก็เป็นไม่หนักหนาก็คงรอแต่เธอให้รีบมากินกับเธอจะดีกว่าอาจจะดีที่หัวใจเพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มาปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหนเพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจแล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มาอยากจะชวนมาเต้นรำทำครัวไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกันอยากจะชวนมาเต้น